6-7 โมงอะไรเงี้ยโอ้โหแล้ววันนั้นผมตื่นมาพระอาทิตย์แม่งกำลังจะขึ้นเลยฟ้ามันเป็นสีส้มเลยผมเห็นแบบโอ้โหสวยตอนนั้นผมนึกเลยเฮ้ยพระอาทิตย์แม่งกำลังจะโกรธทำไมถึงกดล่ะเพราะว่าถ้าแม่งขึ้นมาแม่งร้อนแน่ๆเลยแล้วก็กูได้ยินเสียงนกแม่งร้องเต็มเลยแม่งกูรู้สึกว่าแม่งแบบร้องด่ามนุษย์เลยว่าเฮ้ยพวกมึงไม่เห็นแต่ตัวหรอเนี่ยเฮ้ยกูแม่งรู้สึกขนาดนี้เลยจริงเหรอวะทำไมเกี่ยวอะไรกับตัวคิดเลยไม่รู้อ่ะเนี่ยกูเลอะเทอะเนี่ยมึงก็ฟังกูมึงก็ไหลตามกูไปไงจริงๆแล้วกูก็แค่ตื่นมาเขียนมันไม่มีอะไรหรอกแล้วก็ตื่นสายเพลงนี้ชื่อเพลงก็เสียงนกนะครับผมเล่นมาเอง2-3 รอบแล้วยังไม่อ่านนะครับลองฟังดูนะครับเปิดเองมันถูกเขียนขึ้นจากจิตใต้สำนึกของผมจริงๆครับผมฉันนั่งฟังอยู่ฉันได้เห็นในทุกอย่างฉันนั่งมองแสงที่เราตาแสงที่พาคงถึงใจเสียงข้างสายลมที่มันแววฉันได้พบปะความรู้สึกเห็นเลยคิดตามดึงเข้าของใจจนฉันหลงเข้าไปในสิ่งต่างๆเพราะตัวเองไปไหนไม่ได้หรอวะฉันนั่งทบทวนเรื่องราวที่มันสะท้อนแสงดาวลอยลับไปฟ้าเลื่อนลงฉันนั้นเศร้าใจจนฉันได้เข้าใจในเบื้องต้นนั่นก็มันแรงที่มันแรงไปบนทางที่แสนนานของตน
ผมพยายามจะอินที่สุดกับเพลงนี้นะครับผม หยุดไงวะ